เรื่องรับวันนี้ที่เราจะคุยนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องคดีที่หลายๆ คนติดตาม วันที่ 18 นี้หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องของ3 หนุ่ม 3 มุม แต่ถ้าเป็นพี่เปรวจะเขียนต่อไปด้วยว่าจนมุม ก็ไม่รู้ว่า3 หนุ่ม 3 มุมจะจนมุมหรืออะไรยังไงกันแน่ เราจะมาเผยความลับนี้โดยแขกรับเชิญคนนี้ค่ะคุณจ๊อบสามารถเจนชัยจิตวณิชค่ะสวัสดีครับ จ๊อบขา ครับ พรุ่งนี้สินะ 3 คดีเลยเอาพี่ไล่ทีละคดีก็แล้วกันนะครับ เอาคดีที่คนหลายคนสนใจและติดตามกันมากก็คดีก้าวไกลนะครับ ซึ่งมี2 รายในแง่ที่เราปรากฏก็คือ1ตัวพรรคเอง2ก็คือตัวของคุณพิธาซึ่งเป็นจำเลยที่1และจำเลยที่2นะครับแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็อาจจะมองเลยไปถึงคนที่เซ็นชื่อร่วมอีก44 คนจ๊อบมองคดีนี้ยังไงครับคือประเด็นอย่างนี้ครับผมต้องกราบเรียนอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าในเคสของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเราดูบริบทเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามีการล้มล้างการปกครองแล้วก็ซ้อก่อนบ่อนทำลายวันนี้เองเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเรื่องนี้มันมีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่31 มกราอยู่แล้วแล้วเป็นมติ9-0นะพูดง่ายว่าไม่มีเสียงข้างน้อยเลยแต่เขาบอกไม่ผูกพันเพราะว่าคนละเรื่องกันเดี๋ยวอันนั้นคำพูดของก้าวไกล อันนี้ผมกำลังจะพูดให้เห็นว่ามันผูกพันไม่ผูกพันก่อนนะครับคราวนี้วันนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเองก็ตัดสินว่าผิดคราวนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาให้เลิกการกระทำนั้นแต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองเนี่ยก็จะต้องให้กกต.ดำเนินการยุบพรรคเพราะเห็นเขาพูดเลยบอกว่าไม่ถึงขนาดยุบใช่ไหมคนละเรื่องกันไม่อันนี้เราต้องพูดต่อก่อนคราวนี้ประเด็นเนี่ยโดยหลักการแล้วในรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้แบบนี้พอกกต.เขาเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาแบบนั้นเนี่ยแล้วมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาหมายความว่าเผยแพร่ให้คนทั่วไปเห็นกกต.ก็เลยเอาเรื่องนี้มาประมวลขึ้นมาเพราะว่ากกต.เนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองกกต.ก็เลยเริ่มต้นคดีนี้โดยที่ไม่ให้พรรคก้าวไกลยื่นพยานหลักฐานชี้แจงเลยเพราะคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กรแล้วมันก็ยุติโดยตัวของมันอยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่กกต.ก็เลยมีมติเอกฉันท์ให้ส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค10 ปีผมถามว่ากรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเลวร้ายยิ่งกว่าพรรคไทยรักษาชาติยังไงครับพรรคไทยรักษาชาตินั้นเวลานั้นเอาแคนดิเดตนายกซึ่งไม่ควรจะเป็นแคนดิเดตนายกเอามาเป็นกกต.ก็ยื่นยุบพรรคแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็แอคชั่นทันทีนะใช้เวลาไม่ถึงเดือนจากกกต.ส่งมาก็มีการยุบพรรคไทยรักษาชาติผมถามว่าเหตุการณ์ของพรรคไทยรักษาชาติกับพรรคก้าวไกลเนี่ยความรุนแรงของคดีอันไหนรุนแรงกว่ากันน่าจะเป็นอันหลังพรรคก้าวไกลน่าจะรุนแรงกว่าเพราะหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าล้มล้างการปกครองอย่างชัดเจนฉะนั้นเรื่องนี้เองทำไมศาลรัฐธรรมนูญให้พรรคก้าวไกลชี้แจงเลื่อนตั้ง3 ครั้งคราวนี้ผมถามว่าพรรคก้าวไกลก็ออกมาแถลงว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจคราวนี้ถ้าเกิดการที่พรรคก้าวไกลแถลงว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจก็ไม่ควรจะชี้แจงเลยนะเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินผมก็ถ้าคุณจะเขาเรียกว่าอารยะขัดขืนเนี่ยหรือว่าคิดว่าเขาไม่มีอำนาจก็ต้องไม่ดำเนินการเลยถูกต้องแต่กลับว่าไปยื่นขอเลื่อนก็แสดงเขามีอำนาจถึงจะไปยื่นถูกต้องแล้วก็สุดท้ายก็ขอยื่นบัญชีพยานอีกก็สุดท้ายเห็นไหมครับเขาโกหกด้วยตัวของเขาเองคือกำลังเขาออกมาบอกประชาชนว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขายอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องคราวนี้ผมพูดต่อครับอาจารย์เสรีครับก่อนหน้านี้ตอนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ใครเป็นคนยุบพรรคอนาคตใหม่ศาลรัฐธรรมนูญไหมก็ศาลไงศาลรัฐธรรมนูญนะใช่คราวนั้นผมถามต่อว่าตอนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยคุณธนาธรเนี่ยโดนคดีให้พรรคอนาคตใหม่กู้เงินซึ่งเรื่องนี้มันผิดกฎหมายผิดระเบียบถามว่าณเวลานั้นเนี่ยคุณพิธาไปนอนหลับอยู่ไหนคุณพิธาก็เป็นสสอนาคตใหม่ทำไมไม่ออกมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจล่ะทั้งนั้นคุณจะฟ้อง157ไปเลยนะใช่บอกว่าตอนนั้นนอนหลับอยู่ไหนหรือว่ายังไม่มีใครเขียนโพยให้ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เองเนี่ยพอมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคุณพิธาก็รู้พรรคก้าวไกลก็รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจคราวนี้แต่อย่างที่ผมพูดว่ายื้อให้นานที่สุดเขาบอกศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจใช่เขาบอกกกต.ยื่นไปโดยไม่ชอบธรรมเพราะว่าไม่ให้เขาชี้แจงนะคะและในขณะเดียวกันเขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์จะยุบพรรคคือนี่ไงผมกำลังจะบอกว่าการที่เขาบอกเขาไม่มีอำนาจก็น่าจะอารยะขัดขืนตั้งแต่ต้นคราวนี้ผมถามต่อว่าตอนพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยพรรคไทยรักษาชาติก็ไม่ได้ให้กกต.ก็ไม่ได้ให้พรรคไทยรักษาชาติชี้แจงนะอันนี้3 รอบนะถูกต้องคันนี้3 รอบเลยนะคือผมกำลังจะพูดว่าวันนี้เองเรา
กฎหมายมันต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันคราวนี้ผมถามว่าวันนี้พรรคก้าวไกลมีคนบอกเทคนิคหมายความว่ารู้อยู่แล้ววันที่12เนี่ยศาลถ้าไม่ยื่นอะไรศาลอ่านก็ยื่นบัญชีพยานไปว่าตัวเองขอให้ศาลเนี่ยสอบพยานเท่านี้ก็เลยเลื่อนเป็น18เลื่อนไป18คราวนี้ศาลก็ต้องบอกว่าในเมื่อก้าวไกลอ้างอย่างนี้ก็ให้กกตยื่นไปด้วยผมบอกอาจารย์ครับว่าผมกลัวว่ากกตจะยื่น14คนไปด้วยไอ้44คนที่เซ็นชื่อแก้ไขมาตรา112เนี่ยนี่ไงพี่กำลังจะถามจ๊อบอยู่พอดีโอเคนะในตอนที่วันที่31 มกราคมเรารู้ว่าเป็นคุณพิธากับเป็นพรรคแต่44เนี่ยหลายคนก็ยังแกว่งอยู่ว่าตกลงเอาหรือไม่เอาพี่กำลังจะถามจ๊อบเลยว่าตกลง44คนที่เซ็นชื่อเนี่ยจะโดนด้วยไหมคือประเด็นเนี่ยผมคิดว่าถ้ากกตส่งไปเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาประเด็นนี้เพราะอย่าลืมว่าในวันที่31ในคำพิพากษาเนี่ยศาลก็พูดถึงประเด็นนี้นะประเด็นที่มีการลงชื่อแก้ไขมาตรา112เนี่ยว่ามีใครบ้างเนี่ยคราวนี้เรื่องนี้เองมันก็ไปอยู่ที่ปปชด้วยจริยธรรมเลยนะใช่เรื่องนี้อยู่ที่ปปชด้วยแต่ผมกำลังจะบอกว่าในเมื่อถ้ากกตส่งลงไปในสำนวนเนี่ยนะศาลก็ต้องพิจารณาในสำนวนด้วยคราวนี้ถ้า44คนเนี่ยกระทำการแก้ไขมาตรา112ซึ่งเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยเขาจะเป็นสสได้ไหมครับไม่ได้เป็นไม่ได้ศาลต้องสั่งหยุดไหมครับโอ้โหมันจะหายไปกี่คนเนี่ยก็ถ้า44บวก11ก็55แต่อาจจะมีซ้ำกันไม่กี่คนก็ตีไปประมาณ50คนหายไปเลยอย่างนี้ต้องเลือกตั้งซ่อมไหมก็ถ้าเป็นสสเขตก็ต้องเลือกตั้งซ่อมโอ้โหเงินอีกเท่าไหร่เนี่ยแล้วใครจะออกก็มันก็ต้องไปดูว่าคนที่ได้เป็นสสมานะทำผิดก็ต้องโดนเรียกคืนไงคราวนี้กกตก็ต้องไปดำเนินการต่อว่าเขตนั้นน่ะสมมติคนชนะเป็นใครนะแล้วซึ่งเขาไม่ควรจะได้เป็นสสฉะนั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบไหมทีนี้เขาเองมีเรื่องที่พี่อยากจะถามจ๊อบเขาบอกว่าถ้าจะตัดสิทธิ์เขาเนี่ยกรรมการบริหารนะต้องเอาเฉพาะช่วงนั้นนะคะซึ่งตรงนี้พี่ดูนะเพราะชัยธวัฒน์มาทีหลังใช่ไหมคะการตอนหาเสียงชัยธวัฒน์ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์เป็นเลขาก็โดนเลขาก็เป็นอยู่แล้วในขณะเดียวกันคือพี่มีความรู้สึกว่าข้อต้นๆเหมือนเขาจะไม่ผิดแต่ข้อหลังๆเหมือนยอมรับผิดแต่ขอให้ตัดสินอย่างจำกัดคือประเด็นพูดง่ายๆว่าสู้ก่อนคือสู้ว่าไม่ผิดไปก่อนแต่ถ้าผิดแล้วก็ขอให้ผิดน้อยหน่อยอย่างจำกัดก็คือผมกำลังจะบอกว่าเนี่ยมันย้อนแย้งคือคนเนี่ยถ้ามันเชื่อมั่นตัวเองว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจต้องสู้ทุกประเด็นเห็นไหมครับนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เขากำลังหลอกประชาชนอยู่พยายามทำยังไงก็ได้ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่มีความชอบธรรมตอนนี้เขาพยายามจะใส่ข้อมูลกับด้อมของเขาในลักษณะที่เป็นแบบนั้นใช่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็พยายามจะยืนยันว่าการที่เขามายุ่งเกี่ยวกัน112ไม่ว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขเขาตั้งใจจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในเรื่องของพระราชอำนาจและพระราชสถานะไม่ใช่เป็นปรปักษ์คือประเด็นอย่างที่ผมพูดกับอาจารย์และท่านผู้ฟังให้เราคิดกันง่ายๆเอาแบบ common sense เลยการที่ให้สถาบันโดนด่าได้โดนด่าได้เสียค่าปรับโดยที่โทษเบาที่สุดเนี่ยมันอันนี้เรากำลังไหมอันนี้ประเด็นหนึ่งก่อนนะ2นะครับคนที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้ต้องเป็นสำนักพระราชวังเท่านั้นเนี่ยโอ้อันนั้นไม่ได้เลยอันนี้กลายเป็นว่าสถาบันทะเลาะกับประชาชนหรือเปล่านั่นไงมันไม่ควรแล้วผมถามว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่การล้มล้างเลยครับอาจารย์อันนี้เป็นเรื่องของการที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีระบบสถาบันที่แข็งแรงเหรอครับไม่ใช่เลยครับก็ผมถามง่ายๆผมไปเจอน้องนักศึกษาเยาวชนน่ะพอคุยกับเขาประเด็นนี้เขาเข้าใจเลยว่าแก้ทำไมแก้ทำไม112สถาบันอยู่ของสถาบันดีๆนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ารัฐบาลนี้เองเนี่ยสื่อสารเรื่องนี้น้อยมากผมกำลังจะบอกอาจารย์อย่างนี้ว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา50บอกไว้ชัดเจนว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องสถาบันมหากษัตริย์นะเรามีหน้าที่และปกป้องระบบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะฉะนั้นอันนี้ระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมถามว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ถึงปล่อยให้กระบวนการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมายเอาละเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าสำหรับหนุ่มคนแรก3 หนุ่ม 3 มุมเนี่ยมุมนี้เห็นทีจะเป็นมุมหักนะครับคือผมมองอย่างนี้อาจารย์18เนี่ยนะก้าวไกลไม่รอดนะครับเอาละครับเมื่อก้าวไกลจะไม่รอดเรามาดูหนุ่มที่2แหมหนุ่มคนนี้นะครับสูงยาวเข่าดีเลยทีเดียวแล้วก็โดนคดีเข้าไปด้วยและเป็นเรื่องของจริยธรรมเสียด้วยสิจากการที่40 สว.ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วตกลงเขาจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวฟังคุณจ๊อบนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ